This morning, as I was walking from the breakfast back here, I saw a motorcycle that caught my attention. เช้าวันนี้นะครับเมื่อข้าพเจ้าเดินจากโบสถ์เอกมัยแล้วก็กลับมาที่นี่เนี่ยก็เห็นรถมอเตอร์ไซค์คันหนึ่งคันงามเลยทีเดียวก็ได้ใส่ใจหมายถึงว่าเรียกร้องความสนใจ It's not a common motorcycle that I see in Thailand. มันไม่ใช่เป็นรถมอเตอร์ไซค์ธรรมดาที่เราเห็นตามปกติ And I was looking at who was with the motorcycle. I saw the back of him and I thought, who is that? แล้วก็เห็นแต่ข้างหลังคนขี่นะครับก็สงสัยใครนะขี่รถมอเตอร์ไซค์แบบนี้ The man was taking off his helmet. แล้วก็คนขี่นะก็ถอดหมวกออก And as he turned around, I said, "Oh, I know who that is." พอเขาหันหน้าผมรู้จักแล้วใคร That's Achan Atikom. นั่นคืออาจารย์ติคม The hospital president, the mission hospital president. เป็นผอ.ของโรงพยาบาลมิชชั่น So I was already walking over there to meet whoever owned that motorcycle. ก็ผมก็กำลังจะเดินไปหาเจ้าของรถมอเตอร์ไซค์คันนั้น I said, "Is that yours?" He said, "Yes, it's mine." ผมก็ถามว่านี่เป็นของอาจารย์เหรอใช่ "Oh, I had one like that in America." ผมก็มีมอเตอร์ไซค์แบบนี้ตอนที่ผมอยู่อเมริกา And it reminded me of something that happened to me back in America. แล้วก็ทำให้ผมมีความทรงจำถึงในสมัยที่อยู่อเมริกา I had a motorcycle that I liked very much. ผมมีมอเตอร์ไซค์คันหนึ่งที่ชื่นชอบมาก But I moved from my parents' house to go to college and I left the motorcycle back at my parents' แล้วตอน house. ที่ผมไปเรียนในมหาวิทยาลัยเนี่ยผมก็ทิ้งรถมอเตอร์ไซค์นั้นไว้ที่บ้านพ่อแม่แล้วก็ไปอยู่ที่หอพัก Where I was going to college was 1,000 miles away from my parents' house. จากที่บ้านเนี่ยต้องเดินทางไปเป็นพันกว่าไมล์นะครับไปเรียนหนังสือ And when I got to school, I thought I need that motorcycle to go to and from work. พอไปถึงมหาวิทยาลัยแล้วเนี่ยก็มาคิดได้ว่าเนี่ยฉันต้องมีมอเตอร์ไซค์คันนี้เพื่อที่จะเดินทางไปทำงานไปกลับ So I asked my parents, "Could you bring the motorcycle to the city where I'm going to school? Could you bring it?" ก็เลยถามคุณพ่อคุณแม่บอกว่าพ่อแม่ช่วยส่งมอเตอร์ไซค์คันนั้นมาให้ที่ผมอยู่ได้ไหม They didn't want to, but they finally said that yes, and they brought it all the way down in a trailer. They brought it all the way. พ่อแม่ก็จริงๆก็ไม่อยากจะส่งมาให้เราแต่ว่าในที่สุดท่านก็ส่งมาในเทรลเลอร์ส่งมาให้ I was so happy. ผมดีใจมาก But it was very dangerous to have that motorcycle in a big city. แต่ว่ามันเป็นอันตรายนะการที่จะขี่มอเตอร์ไซค์ในทางหลวงใหญ่ๆอย่างนั้น I did not know God at that time. ตอนช่วงเวลานั้นผมยังไม่รู้จักพระเจ้า I didn't care about God. ผมไม่สนใจเกี่ยวกับพระเจ้า I never had a Bible, never read the Bible. ไม่เคยมีพระคัมภีร์ไม่เคยอ่านพระคัมภีร์ At that time of my life, I was wanting to be as far away from my parents as I could so I could just experiment with life. และช่วงเวลานี้ผมอยากจะอยู่ห่างไกลบ้านเพื่อจะได้มีชีวิตอย่างเสรี But while I was in that city, things happened to me that I could not explain. แต่ตอนที่ผมอาศัยอยู่ในเมืองนั้นเนี่ยมีบางสิ่งบางอย่างที่เกิดขึ้นที่ไม่สามารถที่จะอธิบายได้ I'll tell you some of them. น่าจะบอกเล่าให้ฟังว่ามันเกิดอะไรขึ้น One day I was riding my motorcycle down the street. วันหนึ่งที่ขณะที่ผมขี่มอเตอร์ไซค์ไปตามถนนเนี่ย And I was going pretty fast and I was passing a school bus. แล้วก็ขี่ค่อนข้างเร็วแล้วก็แซงรถโรงเรียนรถบัสโรงเรียน And as I started to pass the bus, I heard my name really loud and clear, like Mike. แล้วขณะที่แซงรถบัสคันนั้นไปแล้วเนี่ยได้ยินเสียงเรียกชื่อของผมเนี่ยอย่างดังเลยบอกว่า Mike. And I knew it meant to stop. แล้วผมเข้าใจคำการเรียกชื่อนั้นน่ะหมายความว่าให้หยุด I'll tell you why this is important to me. ผมอยากจะบอกว่าทำไมมันถึงสำคัญ Growing up in my parents' home, my parents taught me to obey. ตอนที่ผมเติบโตมาในครอบครัวเนี่ยพ่อแม่สอนให้เชื่อฟัง When they said to do something, I had to do it. ถ้าพ่อแม่สอนให้สั่งให้ทำอะไรผมจะต้องทำ
And when they said not to do it, I was not to do it. แล้วถ้าบอกว่าไม่ทำก็ต้องไม่ทำ And they were united in their instruction to me and my brothers. แล้วพ่อกับแม่นี่รวมตัวกันสั่งอะไรต้องเหมือนกัน And I knew consequences would happen if I disobeyed. แล้วผมรู้ว่าถ้าผมไม่ได้เชื่อฟังนั้นผลจะตามมาเป็นอย่างไร So on that day when I was passing that motorcycle and I got the impression I needed to stop right then, I put the brakes on immediately. แล้ววันนั้นเนี่ยเวลาผมแซงรถบัสคันนั้นได้ยินเสียงแล้วผมรู้สึกผมจะต้องหยุดรถทันทีก็กดเบรก That very instant a car came from in front of the bus and came right where I was going to be. แล้วในวินาทีเนี่ยก็มีรถเก๋งอีกคันนึงตัดหน้ามาทันทีทันใด And I realized I would have been hit. แล้วผมก็รู้ตัวได้ว่าผมถ้าไม่หยุดรถเนี่ยจะต้องถูกชนแน่นอน I was shocked. What happened? แล้วผมก็ตกใจว่าเกิดอะไรขึ้น And I looked at the school bus and all the windows were closed. No one was there to say my name or แล้วก็ knew ผม me. หันไปดูในรถบัสกระจกก็ปิดหมดไม่มีใครจะตะโกนออกมาเรียกชื่อผมได้ I didn't know who called my name. แล้วก็ไม่รู้ว่าใครเรียกชื่อผม I thought, what is that? นั่นอะไรอะ Whatever it was, it saved my life. แต่ไม่ว่าจะอะไรก็ตามเนี่ยเสียงนั้นเนี่ยได้ช่วยชีวิตผม But while I was going to college in that big city, I was living like a prodigal son. แล้วชีวิตที่ผมใช้อยู่ในมหาวิทยาลัยเนี่ยมันเป็นเหมือนกับบุตรน้อยเสเพล I was glad I was away from my parents' house because I didn't want to hurt their heart, but I wanted to try many things that I knew they didn't want me ผม to ก็ดี try. ใจที่ไม่ได้อยู่กับพ่อกับแม่เพราะว่าไม่อยากจะทำให้พ่อแม่เสียใจแต่ในเวลาเดียวกันก็อยากจะลองใช้ชีวิตที่ไม่เคยมีอิสระมาก่อน I thought I was very happy. ผมคิดว่าผมมีความสุข One of our friends, his name was Jim. เพื่อนของผมคนหนึ่งชื่อจิม He was not in our school, but we would go to his apartment and gather over there after school. เขาไม่ได้อยู่ในโรงเรียนเดียวกันแต่ว่ามักจะไปที่ห้องของเขาเสมอ I thought Jim had the best of the best. ผมคิดว่าจิมเนี่ยเขาสุดยอดเลยเขามีอะไรทุกสิ่งทุกอย่าง I looked up to him. แล้วผมก็มีความรู้สึกเชิดชูเขา I thought he has everything I want. เขามีทุกอย่างที่ผมอยากจะมี He has a very good job. เขามีงานการที่ดี He has a very nice car. แล้วเขามีรถเก๋งดี He has a nice apartment. ๆแล้วก็มีห้องอพาร์ตเมนต์ที่สวยงาม He had a really powerful stereo system. แล้วมีเครื่องเสียงกระหึ่ม All kinds of music. แล้วก็มีดนตรีมากมาย He had a very beautiful girlfriend. แล้วก็มีแฟนสวย And he used to put on these parties with lots of food and alcohol, all kinds of stuff. ๆแล้วก็จัดปาร์ตี้เสมอเลยแล้วมีเครื่องดื่มสารพัดมึนเมา A bunch of us would go over to his house and his apartment and we would just gather and enjoy ourselves แล้ว there. เพื่อนๆก็มักจะไปที่อพาร์ตเมนต์ของเขาแล้วก็สนุกสนานเฮฮากัน Now this part is for the pastors to listen to. อันนี้ที่จะกล่าวต่อไปนั้นสำหรับศิษยาภิบาลที่จะฟัง I had no idea about church. Really, I didn't know about church. เพราะว่าผมเนี่ยไม่มีความเข้าใจเกี่ยวกับโบสถ์เลยหรือคริสตจักร I didn't know different kinds of churches. I didn't know. I thought แล้ they're ว all one ผม thing. ไม่รู้ว่ามันมีแต่หลายคริสตจักรผมก็คิดว่ามันเหมือนกันหมด But there was an Adventist pastor who wanted to hold evangelistic meetings in that city. แต่มีศิษยาภิบาลของแอดเวนทิสต์ท่านหนึ่งเนี่ยต้องการที่จะเปิดประชุมในเมืองนั้น He was the pastor of the Adventist university that was closest to that city. แล้วท่านเป็นศิษยาภิบาลของมหาวิทยาลัยของเราในเมืองหนึ่ง And I learned all this later. I didn't know any of this at the time. ตอนนั้นผมยังไม่รู้แต่มารู้ข้อมูลภายหลัง But somehow he organized the city, the church, the Adventist churches in that city, and asked them to start praying for people in the city. แล้วผมก็มาทราบภายหลังว่าศาสนาจารย์ท่านนี้เนี่ยได้รวบรวมสมาชิกให้มาอธิษฐานกันเพื่อคนในเมืองนี้ Let me tell you a little bit about this city. ก็อยากจะพูดเกี่ยวกับเมืองนี้ให้เข้าใจ In America, in the southeast, they call the Bible Belt, like a belt. They call the Bible Belt. Southeast Southeast. ในอเมริกาเนี่ยทางใต้ตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยมันจะเป็นเหมือนกับแถบที่รู้จักพระคัมภีร์ทุกคน There are millions of Christians who live in that area. มีคริสเตียนเป็นล้านคนที่อาศัยอยู่ในแถบนั้น Millions of Sunday-keeping Christians. เป็นคณะวันอาทิตย์
นับล้านคน People would come and they would try to give me literature or knock on my door and talk to me about Jesus. I didn't care about any of that. ก็มักจะมีคริสเตียนที่มาเคาะประตูแล้วก็เอาใบปลิวมาให้แล้วก็มาเชิญชวนให้ไปแต่ผมก็ไม่สนใจ If they gave me something when they left, I would throw it in the trash. เวลาเขาให้ใบปลิวอะไรมาพอเขากลับไปผมก็ทิ้งถังขยะ Zero interest. ไม่มีความสนใจใดๆทั้งสิ้น But as the church members of that city started praying, แต่เมื่อสมาชิกโบสถ์เนี่ยได้รวมตัวกันอธิษฐาน things started happening in my life. มันมีอะไรบางสิ่งบางอย่างเริ่มเกิดขึ้นกับชีวิตของผม I want to emphasize the power of uniting in prayer for the salvation of ผม souls. อยากจะให้เราเข้าใจถึงว่าพลังอำนาจของการอธิษฐานร่วมกันเพื่อชีวิตความรอด God was preparing me to be interested in spiritual things. เพราะว่าพระเจ้าเนี่ยกำลังเตรียมตัวผมให้สนใจเกี่ยวกับสิ่งที่เกี่ยวกับชีวิตนิรันดร์ And not just me, but a lot of others. ไม่ใช่เฉพาะผมคนเดียวเท่านั้นแต่สำหรับผู้อื่นด้วย One day I went back to school, วันหนึ่งผมกลับไปโรงเรียน and one of my friends came and said, "Did you hear what happened to Jim?" แล้วก็เพื่อนมาบอกว่ารู้ไหมเกิดอะไรขึ้นกับจิม No, what happened? ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นเหรอ They found him this morning. พบเขาเมื่อเช้านี้ He was in his bathroom. เขาอยู่ในห้องน้ำ He was dead. เขาตายแล้ว He took a gun and pulled the trigger. เขาเอาปืนมาแล้วก็ยิงหัวตัวเอง I couldn't imagine why. ผมคิดไม่ออกเลยว่าทำไม What's wrong? มันเกิดอะไรขึ้น He had everything. เขามีทุกสิ่งทุกอย่าง Why would he kill himself? ทำไมเขาถึงต้องฆ่าตัวตาย It didn't make any sense. มันไม่มีเหตุมีผล It brought so much confusion to me. มันทำให้ผมรู้สึกสับสน I thought, how could he do that? เขาทำอย่างนั้นเพื่ออะไร He should be so happy. เขาควรจะมีความสุข But for someone to do that, their life had to be empty. แต่การที่คนหนึ่งคนใดทำอย่างนั้นเนี่ยชีวิตของเขาต้องว่างเปล่า That was one thing that started to happen to me. Something is wrong with my thinking, maybe. และนั่นเป็นสิ่งที่เริ่มต้นที่ทำให้ผมคิด And then I had a relationship I was with, a girlfriend I was with, and I needed to break up with her. แล้วก็ผมมีแฟนอีกคนหนึ่งที่จะต้องแยกทางกัน I won't go into the details, but I can tell you it was extremely painful. แต่จะบอกได้ว่ามันมีความเจ็บปวดมาก I never knew the human heart could hurt so much. ไม่เคยรู้เลยว่าหัวใจของเรานั้นสามารถเจ็บปวดได้ขนาดนั้น Have you ever been in so much emotional turmoil that you can't eat and you can't sleep, you're just stressed? เราเคยไหมที่ว่าหัวใจของเราแตกสลายจนถึงขนาดว่ากินไม่ได้นอนไม่หลับ Somehow, as these things were happening, I thought something is wrong with me. แล้วเมื่อสิ่งต่างๆเหล่านี้มันเกิดขึ้นผมก็มีความรู้สึกว่ามันมีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ไม่ถูกต้อง For the first time in my life, I started thinking I must have a spiritual problem. แล้วผมก็เริ่มคิดว่าผมอาจจะมีปัญหาฝ่ายจิตวิญญาณ I worked at night and on the weekends at a place where we unloaded the trucks into the stores. We unloaded the big trucks. ผมก็ทำงานเวรกลางคืนกับเวรสุดสัปดาห์ที่จะต้องถ่ายโอนสินค้าจากรถบรรทุก And so I went to that work, and then I went to the mall where we worked, and I thought I need to get a book to teach me about spiritual things. แล้วหลังจากที่ทำงานเสร็จเนี่ยผมก็ไปร้านในห้างสรรพสินค้าไปดูในร้านหนังสือว่าจะต้องหาหนังสืออะไรที่มันสอนเกี่ยวกับเรื่องเกี่ยวกับจิตวิญญาณนี่แหละ I went in the bookstore and I looked at the books for sale. ก็ไปในร้านหนังสือเข้าไปดูหนังสือต่างๆ Hinduism, Buddhism, ศาสนาพุทธศาสนาฮินดู all kinds of stuff. สารพัด I couldn't decide what to get. ก็ไม่รู้จะเลือกหนังสือเล่มไหน And as I'm looking at all these books, I heard this clear sound in my thought in my mind. ขณะที่มองดูหนังสือเหล่านั้นก็ได้ยินเสียงมันชัดเจนว่า Why don't you start with the Bible? ทำไมไม่เริ่มจากพระคัมภีร์ล่ะ I was shocked. Who said that? ใครพูด I didn't see a Bible on that shelf. ไม่เคยเห็นพระคัมภีร์ไม่เห็นพระคัมภีร์อยู่ในห้างในชั้นนั้น I never had a Bible. ไม่เคยมีพระคัมภีร์ I don't know where to buy แล้ว Bibles. ก็ไม่รู้จะไปซื้อที่ไหน I left the store. แล้วผมก็เลยออกจากร้านนั้นไป But I knew there was two guys at work that both were Christians. แล้วเพื่อนที่ทำงานอยู่ด้วยกันเนี่ยทั้งสองคนนั้นเป็นคริสเตียน They're my friends. เขาเป็นเพื่อนผม So I asked one of them, Dennis, does your church sell Bibles? ผมก็ถามเพื่อนว่าเนี่ยเดนิส
ที่โบสถ์ของเธอเนี่ยขายพระคัมภีร์หรือเปล่า I told him I want a Bible. Can you help me get a Bible? ผมอยากได้พระคัมภีร์ช่วยหาให้ผมหน่อย He was very kind. He said, I'll get you a Bible. เขาดีมากเลยเขาบอกว่าเดี๋ยวจะหาให้ And he did. He gave me a Bible. แล้วเขาก็ให้ผมเล่มหนึ่ง I tried to read it. ผมเริ่มอ่าน I couldn't understand it. ไม่เข้าใจเลย I opened up Genesis 1:1. I started reading. เปิดปฐมกาลบทที่1 ข้อ 1เริ่มอ่าน I really couldn't understand. ไม่เข้าใจ It didn't make sense. มันฟังดูไม่มีเหตุไม่มีผลไม่มีสาระ And I was still living a very worldly life. แล้วผมก็ยังใช้ชีวิตอย่างชาวโลก I would say my life was caught up in rock and roll kind of things. ชีวิตผมเนี่ยก็อยู่ในยุคสมัยของ rock and roll. I used to go down to the club with my friends, and we would go there and watch these new bands as they played, and it was like a bar with the bands playing. แล้วก็มักจะไปกับเพื่อนๆไปที่บาร์แล้วก็ไปฟังวงดนตรีที่เขาร้องเพลงเล่นดนตรีแบบนี้ And in school I was taking photography. แล้วก็ในวิทยาลัยเนี่ยผมได้เรียนสาขาการถ่ายรูป So I thought it was the best thing to be able to get right up on the stage with my camera and take these pictures of these rock stars. แล้วผมก็คิดว่าโอ้เป็นสิ่งที่ดีนะที่ได้ไปที่เวทีการแสดงแล้วได้ถ่ายรูปดารานักแสดงนักร้องต่างๆ A lot of bands would come to the city and come to that place that were just beginning to become famous. แล้วก็มีวงดนตรีมากมายที่มาที่เมืองนี้เนี่ยที่กำลังเริ่มจะโด่งดัง And so I was so happy to be in that circle when they were becoming famous. เพราะฉะนั้นผมก็ชอบที่จะอยู่ในแวดวงเนี้ย But things happened in that concert hall that started to make me concerned. แต่มันมีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่เกิดขึ้นในเวทีนั้นที่ทำให้ผมนั้นต้องกังวล I don't want to say the names of the bands. ก็ไม่อยากจะเอ่ยชื่อ But one of these is very famous now. แต่ว่ามันก็มีชื่อเสียงนะ But that night when I was there was something evil happening as they played their music. ในขณะที่คืนนั้นที่ผมอยู่ในการแสดงนั้นน่ะมันมีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ชั่วร้าย I'm not a church person, but I knew that something was wrong in that building that night. ผมไม่ได้เป็นคริสเตียนในเวลานั้นแต่ผมรู้ว่ามันมีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ชั่วร้ายเกิดขึ้น I actually got a little concerned that what am I into? How do I get out of this? แล้วก็ผมก็รู้สึกกังวลว่าผมจะออกจากสถานการณ์นี้ได้อย่างไร But I kept doing things that I didn't realize then, but I was opening my life to evil spirits. แต่ว่าผมก็เข้าใจว่าผมเนี่ยได้ปล่อยตัวให้มาอยู่ในสภาพอิทธิพลของความชั่วร้าย The music was part of it. ดนตรีเนี่ยเป็นส่วนหนึ่ง The alcohol was part of แล้ว it. ก็สุราก็เป็นอีกส่วนหนึ่ง Drugs was part of it. แล้วก็ยาเสพติดก็เป็นอีกส่วนหนึ่ง All of that kind of stuff. ทั้งหมดเนี่ยสิ่งเหล่านี้มันรวมกัน I actually at one point was attacked by an evil spirit. แล้วมีอยู่ครั้งหนึ่งมาถึงจุดหนึ่งที่ถูกโจมตีด้วยวิญญาณชั่ว When I was home alone in my apartment, something came and tried to strangle me, and ในขณะที่ผมอยู่ในห้องพักส่วนตัวเนี่ยตามลำพังก็เหมือนกับว่ามีอะไรเนี่ยมาบีบคอผม I'd never been so terrified in my ไม่ life. เคยกลัวมาอย่างนี้มาก่อนใน I ชีวิต had no idea what was happening. แล้วก็ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น I didn't have language for that. ไม่มีภาษาคำบรรยายได้ I never heard about that kind of thing happening. และไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อน And as I thought maybe I might even die that night, the only thing I could think of was cry out to God. แล้วผมคิดว่ากำลังจะตายในคืนนั้นเนี่ยก็สิ่งเดียวที่คิดได้ก็ขอให้พระเจ้าช่วย I remember that Bible was by my bedside, and I grabbed the Bible and I just yelled to God, "Help!" แล้วผมจำได้ว่าพระคัมภีร์เนี่ยอยู่ที่หัวเตียงผมก็ไปคว้าพระคัมภีร์มาแล้วก็บอกพระเจ้าได้คำเดียวว่าพระเจ้าช่วยด้วย And that thing was gone off of me, and I knew immediately evil was real and God is real. แล้วก็ทันทีที่กล่าวว่าพระเจ้าช่วยด้วยเนี่ยแรงบีบคอเนี่ยมันก็หายไปทันทีทันใดผมก็รู้แล้วว่าพระเจ้ามีจริงแล้วก็วิญญาณชั่วมีจริง And I never wanted to have that happen again. แล้วก็ไม่ต้องการให้สิ่งนั้นมันเกิดขึ้นกับผมอีกต่อไป So I became very much more interested in the ผม Bible. ก็ยิ่งมีความสนใจในพระคัมภีร์มากขึ้น And I tried to read it again. แล้วก็พยายามที่อยากจะอ่าน And I couldn't understand it. อ่านยังไงก็ไม่เข้าใจ And so, but I knew God was real, and I just said, God, can you help me? I cannot เพราะผม understand. รู้ว่าพระเจ้ามีจริงก็เลยอธิษฐานบอกพระเจ้าถ้าช่วยให้ผมเข้าใจหน่อย And somehow He led me to the book of Proverbs. แล้วพระเจ้าก็ได้นำผมไปยังพระคำสุภาษิต Oh, this I can understand. One little piece of truth,
another little piece of truth, little bits and pieces. อ๋ออย่างนี้มันเข้าใจง่ายนี่มันเป็นความจริงปลีกย่อยที่สามารถจะอ่านได้ข้อหนึ่ง And as I turn to Proverbs chapter 3, แล้วเมื่อเปิดไปยังสุภาษิตบทที่3 and I read verse 5 and 6, อ่านที่ข้อ5และข้อ6 trust in the Lord with all your heart, จงเชื่อมั่นในพระเจ้าด้วยสุดจิตสุดใจ and lean not to your own และ understanding. อย่าพึ่งความรู้ความเข้าใจ In all your ways acknowledge Him, ในทุกวิถีทางเชื่อมั่นในพระองค์ and He will direct your และ path. พระองค์จะทำวิถีของเจ้าให้ราบรื่น I can't explain it, but it was like God was speaking directly to my soul. บอกไม่ถูกแต่รู้สึกว่าพระเจ้าเนี่ยได้พูดกับใจของผมโดยตรง I'd never read anything that went so clear, so much into my soul. ไม่เคยเห็นอะไรที่ว่ามันชัดเจนอย่างนี้ต่อใจของผม I said, what is this บอก book? ว่าอะไรเนี่ยหนังสืออะไรนี่ How can it be like this? มันทำไมถึงมีพลังอย่างนี้ I was very interested to keep reading. What else am I going to แล้ว find in here? ผมก็เริ่มสนใจอยากจะอ่านต่อไปว่ามันมีอะไรอีกในนี้ And I can tell you, I have continued to find God speaking to my heart as I read แล้ the วผม Word. พบว่าพระเจ้าเนี่ยได้ตรัสกับผมต่อไปเรื่อย I had no interest in church, ๆผมไม่มีความสนใจที่จะไปโบสถ์ but the churches in the city started mailing out invitations to evangelistic meeting. แต่ว่าสมาชิกในโบสถ์เนี่ยเขาก็เริ่มที่จะออกไปแจกใบปลิวไม่ใช่ใบปลิวบัตรเชิญในการเปิดประชุม God had been doing something with me that I had two thoughts going in my mind constantly. พระเจ้าได้ทำบางสิ่งบางอย่างกับชีวิตของผมที่ทำให้ผมมีความคิดอยู่2ประการ I couldn't get rid of these thoughts. แล้วก็ทำยังไงก็ไม่สามารถที่จะปล่อยวางความคิดนี้ First thought is the end of the world is coming. ความคิดแรกก็คือวาระสุดท้ายของโลกกำลังจะมาถึงแล้ว I don't know what happens to me when I die. แล้วผมไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นถ้าผมตาย If I turned on the TV, ถ้าผมเปิดโทรทัศน์ดู the end of the world is coming. มันมีสิ่งเลวร้ายว่าชี้ให้เห็นว่าโลกกำลังจะสิ้นสุด Look at the newspaper, the end of the world is coming. ดูหนังสือพิมพ์สิ่งเลวร้ายก็สิ้นสุดปลายของโลก I กำลัง listen มา to ถึ the ง radio, พ the อ end of ฟัง the วิ world ท is ยุ coming. ก็เหมือนกัน I just kept getting this all the เหมือ time. นกับได้ข่าวสารว่าโลกนี้กำลังจะถึงที่สิ้นสุด I thought, I got to know what's going on. ผมจะคิดว่าผมจะต้องหาสาเหตุให้รู้ได้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น This is the power of prayer. นั่นเป็นอำนาจของการอธิษฐาน Not my prayer, but God's people ไม่ใช่ praying. เป็นการอธิษฐานของผมแต่เป็นการอธิษฐานของพี่น้องสมาชิก Let me tell you the second thought. และอยากจะบอกถึงประการที่สอง This one was really strong, และอันเนี้ยมันค่อนข้างแรง and it frustrated me และทำให้ผมรู้สึกอึดอัด because I was thinking this: somebody knows something I need to know. เพราะว่ามีใครบางคนที่รู้บางสิ่งอย่างบางอย่างที่ผมไม่รู้และผมจำเป็นต้องรู้ Somewhere there's somebody who knows something I must know. มีใครบางคนที่รู้ที่ผมจำเป็นต้องรู้ But I don't know where they are. แต่ก็ไม่รู้ว่าคนเหล่านั้นอยู่ที่ไหน I don't know how to find แล้ว them. จะไปหาที่ไหนได้ But I was wanting to know, where are they? แต่อยากจะรู้ว่าพวกคนเหล่านี้เนี่ยอยู่ที่ไหน Then I got the invitation, the brochure came in the mail. แล้วในที่สุดผมก็ได้รับบัตรเชิญมาในตู้จดหมาย I was going to art school. I was attending art school at the time. ตอนนั้นผมเรียนอยู่วิทยาลัยที่สอนเกี่ยวกับเรื่องศิลปะ I was photography major. ผมสาขาเอกสาขาการถ่ายรูป My roommates were commercial art majors. แล้วก็เพื่อนๆก็เป็นศิลปะของการทางธุรกิจ And so I was interested in art because of my own interest, but also my roommates. แล้วก็ผมเนี่ยสนใจเกี่ยวกับเรื่องศิลปะ And when that brochure came, it caught my attention. แล้วเวลาบัตรเชิญเนี่ยมาเนี่ยมันดึงดูดความสนใจของผมมาก On the cover of that brochure was all kinds of prophecy symbols of beasts and creatures coming out of the sea. แล้วก็หน้าปกบัตรเชิญเนี่ยจะมีรูปของสัตว์ร้ายต่างๆที่เป็นสัญลักษณ์มากมาย I looked at that painting, that illustration. ผมได้ดูรูปที่วาดนั้นอ่ะเป็น illustration เป็น Painting, picture. picture เป็นรูปที่ illustration เรียกว่าอะไร It was excellent. They did it มัน very well. เขาวาดได้ดีเยี่ยม
but it talked about the end of the world coming. แต่ได้พูดบอกว่าที่สุดปลายของโลกกำลังจะมาถึง It had my attention. แล้วก็เรียกร้องความสนใจของผมทันที And somehow one of the movies I had gone to had something to do with Revelation or Apocalypse, and so it was talking about Revelation. And I thought, Revelation, that's already in my mind. แล้วก็หนังที่ผมไปดูเรื่องหนึ่งเนี่ยมันพูดถึงวิวรณ์นะฮะแล้วก็เวลาได้บัตรเชิญมาก็พูดถึงวิวรณ์มันเรียกร้องความสนใจทันที I had somehow got the idea that the book of Revelation was very important. แล้วผมก็เลยมีความรู้สึกว่าวิวรณ์หนังสือวิวรณ์เนี่ยมันต้องสำคัญแน่นอน I had never heard the name Seventh-day Adventist, not even once. ไม่เคยได้ยินชื่อของ Seventh-day Adventist แม้แต่ครั้งเดียวมา But I read the book of Revelation in the Bible. แต่ผมได้อ่านหนังสือพระคำวิวรณ์ Remember that Bible my friend gave me? จำได้ไหมที่เพื่อนให้ผม I read that Revelation ผม book ได้อ่านพระคำวิวรณ์ and I was so confused. แล้วยิ่งอ่านก็ยิ่งงง I went back to work and I told my friend I have 2 questions. Dennis, I got 2 questions แล้ว about ผม this. ก็ไปทำงานก็ไปถามเพื่อนที่เป็นคริสเตียนบอกเดนิสผมมีคำถาม2 คำถาม What is this lamb? What is the Lamb of God? What พ is ระ the แม่สัพ lamb? ดกของพระเจ้าเนี่ยมันคืออะไร He said, it's Jesus. เพื่อนก็บอกว่าลูกแกะนั้นก็คือพระเยซู That didn't make any sense to me. It went over my head. It's like, I don't know what that means. ไม่เข้าใจเลย I don't มัน know. ท่วมท้นจนไม่รู้เรื่อง And then I said, my other question is, แล้วผมก็ถามคำถามอีกต่อ what is Armageddon? What is the battle of Armageddon? แล้วอามาราเกโดนเนี่ยมันคืออะไร He said, I'll have to give you a book about that. I don't know how to explain it. ผมบอกเขาก็บอกว่าไม่รู้จะอธิบายไงเดี๋ยวจะหาหนังสือมาให้ So he gave me a book and I tried to read that. เขาก็เอาหนังสือมาให้ก็พยายามอ่าน I thought, if anything he's giving me is true, I need to find out. เขาบอกว่าผมก็บอกว่าถ้าเขาให้อะไรที่เป็นความจริงเนี่ยผมจะต้องหาความจริงให้ได้ So I have this brochure. ก็เลยมีบัตรเชิญเนี่ย And it tells when the meetings are going to start. ก็ได้บอกว่าการประชุมเนี่ยจะเริ่มเมื่อไหร่ Everything in my heart says I have to go to that meeting. ทุกสิ่งที่อยู่ในใจขยันขยอบอกว่าจะต้องไปการประชุมแห่งนั้น I didn't want to go alone. ไม่อยากจะไปคนเดียว So I started recruiting my friends. Come with me to this meeting. This ก็ looks เลย like it'd be เรีย good. กรวบรวมเพื่อนๆไปด้วยกัน Look at the illustration, you ดู guys. สิ They know what they're doing. ดูสิแผ่นบัตรเชิญเนี่ยเขารู้ว่าเขาทำอะไรนะเขารู้ Yeah, we'll come with you. Yeah, we'll come เอา with you. เดี๋ยวเราไปด้วยกัน I wanted to go because it was not at a church. It was not at a church. The meeting was not ที่ at อยาก a จะ church. ไปก็เพราะว่ามันไม่ได้อยู่ในโบสถ์ It was at the local college. มันอยู่ในวิทยาลัยแห่งหนึ่ง I may not have gone if it was at a church. ถ้าจัดที่โบสถ์ก็คงจะไม่ไปหรอก But opening night, I was determined to go. แต่ว่าคืนแรกที่เขาเปิดเนี่ยผมตั้งใจว่าจะไป Guess what happened? ลองเดาดูว่าเกิดอะไรขึ้น All my friends backed out. They didn't want to go. เพื่อนๆปลีกตัวบอกไปไม่ได้ไม่ไป I still have to go. ผมยังต้องไป I have to go by myself. ต้องไปด้วยตัวเอง So I did. ก็เลยไป I walked into the big gymnasium of the college. ก็ไปที่สนามกีฬาของมหาวิทยาลัย I had never been to an evangelistic meeting, so I don't know anything about size or who comes. I don't know anything like that. ไม่เคยไปการเปิดการประชุมมาก่อน ก็เลยไม่รู้ว่าการเข้าไปเนี่ยมันเป็นอย่างไร But there was a lot of people in that gymnasium. แต่มีคนเป็นจำนวนมากในโรงยิมของวิทยาลัยนั้น And this might be of interest to the pastors. นี่อาจจะเป็นเรื่องที่น่าสนใจสำหรับศาสนาจารย์ There's a number of churches, Adventist churches in that city. เพราะว่าในเมืองนั้นเนี่ยมีโบสถ์ของ Seven Day หลายโบสถ์ And they had organized so that the different pastors were kind of overseeing different sections of the seating. แล้วก็เขาได้วางแผนหรือว่าจัดระบบระเบียบว่าศาสนาจารย์แต่ละโบสถ์เนี่ยจะดูแลในการนั่งของในแต่ละส่วน And as we came and sat down, they would make friends with us, introduce, greet us, welcome us. เมื่อเวลาแขกที่เข้ามานั่งเนี่ยศาสนาจารย์ก็จะนำทีมเนี่ยมาพูดคุยกับเราแนะนำตัวให้เรารู้จัก And they gave us a Bible. แล้วเขาก็เอาพระคัมภีร์มาให้
We could use it while we're in the seminar. คือเราสามารถที่จะใช้ได้ในระหว่างที่เราอยู่ในการประชุมนั้น And the pastor up front had the same Bible. แล้วก็อาจารย์ที่อยู่บนเวทีเนี่ยเขาก็มีพระคัมภีร์เล่มเดียวกันเนี่ย So he could tell us what page number to turn เขา to. ก็เลยสามารถจะบอกได้ว่าเปิดหน้าไหน Because I don't know where books are in ก็ the เพราะว่า Bible. ผมก็ไม่รู้ว่าพระคัมภีร์เปิดยังไงก็ไม่เคยเปิด But I was wondering, what's this going to be like? ก็ผมก็สงสัยว่ามันจะเป็นยังไงน่าจะลงเอยยังไง I can tell you that when I drove into the parking lot, เขาบอกได้ว่าเวลาขับเข้าไปขับรถขับมอเตอร์ไซค์เข้าไปในที่จอดรถเนี่ย not motorcycle now, I sold my ต motorcycle. อนนี้เขาขายมอ I เตอร์ had ไซ a ค์แล้ว little car. ซื้อรถแล้ว I had a second-hand car. ก็มีรถมือสอง I never should have sold that motorcycle, but I needed a car. เขาบอกว่าไม่ควรจะขายมอเตอร์ไซค์เลยแต่ว่าต้องซื้อรถ As I drove into the parking lot, my music was very loud music. แล้วตอนที่ผมจอดรถกำลังจอดรถเนี่ยดนตรีจากรถของผมนี่เสียงดังมาก It was not the kind of music God likes. anymore don't like anymore It's the kind of music that is not heavenly music, it's worldly music. มันไม่ได้เป็นดนตรีจากสวรรค์นะเป็นดนตรีของฝ่ายโลก As the meeting started to begin, they had a song service. แล้วก็เมื่อการประชุมกำลังเริ่มเนี่ยเขามีการนำเพลง And the first thing I realized, this people have terrible music. ความคิดที่อยู่ในหัวของผมอันประการแรกก็คือคนเหล่านี้นี่มีดนตรีที่แย่มาก It was grating on my soul. มันทำให้รู้สึก Feel terrible, หด didn't หู่ like. นะรู้สึกหดหู่ I almost left. อึดอัด Yeah, I almost left. I can't hardly stand โอ้ this. โหทนไม่ได้ดนตรีแบบนี้ But then the pastor got up to speak. แล้วอาจารย์ก็ลุกขึ้นยืน And when he started speaking, เวลาอาจารย์ลุกขึ้นเทศ I was paying attention to everything he said. แล้วผมก็ฟังทุกคำที่อาจารย์คนนั้นเทศ I never heard anyone speak like that before. ไม่เคยเห็นไม่เคยได้ยินใครเทศนาแบบนี้มาก่อน He had language. He was explaining spiritual things that I had no idea about. ท่านได้อธิบายถึงสิ่งเกี่ยวกับจิตวิญญาณที่ผมไม่เคยเข้าใจมาก่อน You know, I told you I was attacked by an evil spirit. ผมบอกตะกี้แล้วว่าผมได้ถูกทำร้ายจากวิญญาณชั่ว I was so ashamed that that happened to me. แล้วผมก็รู้สึกละอายใจที่สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นกับผม I never told anybody. ไม่เคยบอกใครมาก่อน I was even married a few years before I told my wife. ผมก็แต่งงานมาหลายปีก่อนที่จะบอกภรรยา But this pastor knew something. He was talking about the great controversy battle. แต่ว่าอาจารย์ท่านนี้เนี่ยรู้เพราะท่านได้เทศถึงว่าการสงครามระหว่างความวิญญาณดีกับพระเจ้า And as he spoke, I thought, I want to come back to the next meeting and the next meeting. I don't want to miss any meetings. I don't แล้ว have เมื่ออาจารย์เทศเนี่ยผมก็ตัดสินใจว่าผมจะต้องมาอีกทุกคืน It was that hunger I had. Somebody knows something, and that man knew something. I needed to hear what he เพราะว่า had. อาจารย์ท่านนั้นรู้บางสิ่งที่ผมไม่รู้ที่ผมจำเป็นต้องรู้ He would open the Bible and tell us where to turn. ท่านได้เปิดพระคัมภีร์แล้วก็บอกพวกเราว่าให้เปิดไปหน้าไหน And then I could see the Bible said exactly what he was saying. แล้วก็ผมก็ได้เห็นว่าพระคัมภีร์เนี่ยพูดสิ่งเดียวกันกับที่อาจารย์ท่านนั้นพูด Those meetings were so excellent. แล้วก็การประชุมเหล่านั้นเนี่ยมันดีเยี่ยม I kept coming back แล้ว night ผม after ก็ night. กลับมาคืนแล้วคืนเล่า Amazing thing happened. และสิ่งที่อัศจรรย์เกิดขึ้น Little by little, those people started getting better in how they were doing their music. แล้วก็คนเหล่านั้นเนี่ยที่เล่นดนตรีดูเหมือนว่าเขาพัฒนาดีขึ้นทุกๆคืน You realize what's happening. God's changing me, not them. ก็เราก็คงจะเข้าใจว่าพระเจ้าเนี่ยทำงานกับใจผมไม่ใช่ทำงานกับนักดนตรีเหล่านั้น But I thought they were improving. แต่ว่าผมก็คิดว่าพวกเขาเนี่ยเก่งขึ้นดีขึ้น They announced one night that the meetings were going to change location. แล้วคืนหนึ่งเขาก็ได้ประกาศว่าการประชุมเนี่ยจะต้องย้ายสถานที่ I was hooked already on the message. แต่ว่าผมเนี่ยติดแล้วกับคำเทศนา They gave us a map and told us where to go to เขา the. ก็ให้แผนที่ว่าจะไปที่ไหน It would be at a church. จะไปประชุมอยู่ที่โบสถ์ I kept going night after night to that new ผม location. ก็ไปที่สถานใหม่เนี้ย
คืนแล้วคืนเล่า I was so interested in what I was hearing. ผมสนใจมากในสิ่งที่ได้ยิน I never looked at the sign to see what kind of church it was. แล้วผมก็ไม่ได้สนใจจะดูป้ายของโบสถ์ด้วยซ้ำ I didn't care about that. ไม่สนใจเลย I was hearing the truth. เพราะผมได้ฟังความจริง Somewhere in those meetings, the pastor started talking about Jesus. ในการประชุมเหล่านั้นเนี่ยอาจารย์ได้เทศนาเกี่ยวกับพระเยซู I already knew there was a God because He'd saved me from that evil spirit. ผมก็รู้อยู่แล้วว่าต้องมีพระเจ้าเพราะพระเจ้าเนี่ยได้ช่วยผมให้รอด I already knew that He created things, there was probably a God. แล้วผมก็รู้ว่าพระเจ้าเนี่ยได้สร้างสารพัดสิ่ง But as the pastor was describing Jesus and showing in the Bible Jesus' life, แต่เมื่ออาจารย์ท่านนั้นเนี่ยได้อธิบายถึงพระเยซูและชีวิตของพระเยซู I still don't know how to explain what was happening to me. ก็ยังไม่สามารถที่จะอธิบายได้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตผม And it wasn't just me, there was many others, but I'm only thinking about me, that's all I know. It was happening to many others with ว่า the มันก็ meeting. เกิดขึ้นกับหลายๆคนที่อยู่ในการประชุมนั้นด้วยเช่นกัน I cannot tell their story, but I can tell mine. ก็ไม่สามารถจะบอกเล่าถึงเรื่องของคนอื่นแต่สามารถบอกถึงเรื่องของตัวเองได้ It's like the Holy Spirit did something to make me see Jesus in my mind and my heart through the Bible. ก็เหมือนกับว่าพระเยซูเนี่ยได้ทำงานในชีวิตของผมให้ผมได้เห็นสิ่งต่างๆในพระคัมภีร์ I never had anything like this happen ไม่เคย before. มีประสบการณ์อย่างนี้มาก่อน It was like I was experiencing the greatest, most meaningful connection with someone who loved me. ก็เหมือนกับว่าผมเนี่ยได้มีประสบการณ์ติดต่อสื่อสารกับคนที่รักผมมาก At the same time, I was feeling like God knows everything in my soul. He could see everything I did ก็ wrong. เหมือนกับว่าพระเจ้าเนี่ยรู้ทุกสิ่งทุกอย่างทะลุปูโปงเกี่ยวกับจิตใจของผม He knew all the evil that I had done, all the evil I had thought. และพระองค์เนี่ยรู้ถึงความชั่วร้ายที่ผมได้กระทำมาความนึกคิดที่ชั่วร้าย But I felt His love overwhelming me. แต่ว่าผมก็ได้รับสัมผัสกับความรักที่ยิ่งใหญ่ที่มีต่อผม Somewhere in that meeting, the pastor asked people, do we want to accept Jesus? แล้วก็ในการประชุมเนี้ยก็อาจารย์ก็เรียกร้องว่ามีใครที่ต้องการที่จะมอบชีวิตให้กับพระเยซู Do you want Jesus to be Lord of your life? ใครที่อยากจะให้พระเยซูเนี่ยเป็นเจ้าชีวิตของ Do you เรา want Jesus to save you from your และอยาก sins? จะให้พระเยซูเนี่ยได้ช่วยเราให้รอดจากความบาป It was everything in me thinking, yes, yes. เหมือนกับว่าทุกอย่างที่อยู่ในตัวเราเนี่ยตัวผมเนี่ยผลักดันให้ตอบสนอง But I had a big struggle. แต่ว่าผมมีสิ่งที่ขัดแย้งอยู่ในใจ I was so shy, so afraid to be in front of ผ people. มนั้นเป็นคนที่ประหม่าขี้อายอยู่ต่อหน้าคน He was calling people to come to the front. เพราะว่าอาจารย์นี่เรียกให้คนมาอยู่ข้างหน้าเวที I didn't want to go to the ไม่ front. อยากไปข้างหน้า And so I was struggling because I wanted to accept Jesus. ก็รู้สึกขัดแย้งใจเพราะว่าอยากจะรับพระเยซูอยู่ But I didn't want to go forward. แต่ไม่อยากจะออกไปข้างหน้า But I couldn't sit still. แต่ก็นั่งอยู่ไม่ได้นั่งไม่ติด Everything in me wants to respond. ทุกอย่างในตัวนี้ก็อยากจะตอบสนอง That was a big struggle มัน going on เป็น in my รู้สึก heart. การขัดแย้งเย็นในใจอย่างยิ่ง I ใหญ่ was starting to cry and I was starting to shake. ก็เริ่มรู้สึกจะร้องไห้แล้วก็สั่น I don't know what to do. ไม่รู้จะทำยังไง And the pastor wouldn't be quiet. และอาจารย์ก็ไม่ยอมหยุดพูด He สักที kept calling us to the front. ก็ There's เรี maybe ยก one มา more. เรียกมีใครอีกไหมมีใครอีกไหม And I finally decided I have to go forward. I don't care. ในที่สุดผมก็ตัดสินใจจะต้องออกไปไม่สนใจอะไรละ I don't care what people think. ไม่สนใจว่าใครจะคิดยังไง I ก็ don't ตาม care how I feel. ไม่สนใจว่าตัวเองจะรู้สึกยังไง The only thing I want to do is give my life to the one who loves me like มี that. สิ่งเดียวที่อยากจะทำก็คืออยากจะมอบชีวิตให้กับผู้ที่รัก He knows everything about my soul and he still loves me? พระองค์รู้จักทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตผมและยังรักผมอยู่หรือ I cannot turn away from him. ไม่สามารถที่จะหันหลังให้กับความรักนี้ได้ So I went forward. ก็เลยเดินไป The meetings continued. การประชุมก็มีต่อ You know, they kept handing out cards and they asked us to write down our decisions. เขาก็ส่งการ์ดมาให้เราเขียนว่าเราตัดสินใจอะไร
I don't know about these kind of things. I never been to this before. ไม่รู้ว่ามันเกี่ยวกับอะไรเพราะไม่เคยไปมาก่อน So when they ask questions, I write my answer down. Yes, yes. I write down and I turn in my card. เวลาเขาบอกว่าให้กรอกอะไรก็เขียนตอบใช่ตลอดน่ะแล้วก็ส่งคืน Do you need prayer? Yes, I need prayer. ต้องการการอธิษฐานไหมใช่ตอบต้องการ The pastor presented the Sabbath message. One night he presented the Sabbath, seventh-day Sabbath วันหนึ่ง message. อาจารย์เนี่ยได้เทศนาถึงเรื่องวันสะบาโต I was not at that meeting ผมไม่ได้อยู่ในการประชุมในวันนั้น because the job I had when I was going to college, I worked the busiest nights, the busiest days were Friday night, Saturday night. Friday night and Saturday were our busiest times for unload the แล้ว trucks. ตอนที่ผมไปเรียนหนังสือเนี่ยต้องทำงานเวลาทำงานเนี่ยคืนวันศุกร์กับคือวันเสาร์เนี่ยมันเป็นวันที่ยุ่งที่สุด So I didn't go to that meeting. ก็เลยไม่ได้ไปการประชุม But there was a young man who was in the section that I was sitting in, and he kept asking me, "Is there anything I can do? Anything I can help you with?" And in the meeting. ตอนที่นั่งอยู่ในการประชุมเนี่ยก็มีผู้ชายคนหนึ่งก็ถามว่ามีอะไรที่คุณต้องการไหม He was a ministerial student at the college. เขาเป็นนักศึกษาศาสนศาสตร์ที่อยู่ในวิทยาลัยนั้น And I told him, "I'm going to be not able to come for that meeting on Friday night because I have to work. Could you get me the handouts? Could you get me the materials?" ผมก็เลยบอกนักศึกษาคนนั้นบอกว่าคืนนั้นเนี่ยผมจะมาไม่ได้นะมีอะไรช่วยเก็บไว้ให้ผมหน่อยเวลาเขาแจกชี้แจกอะไรเนี่ย He said, "Yes, I'll get them for you." เขาก็บอกโอเคเดี๋ยวจะจัดการให้ So I came the next night and I went to the meeting and I got the materials from him. แล้วคืนต่อไปผมไปเด็กคนนั้นก็เอาให้ And I went home and I read the night that I missed. แล้วกลับบ้านไปก็ไปอ่านจากที่ผมได้ขาด I'm sitting down and I'm reading something like this. ก็นั่งแล้วก็เริ่มอ่านแบบนี้ You may wonder why some people go to church on Saturday rather than Sunday. ก็ประโยคที่บอกว่าคุณก็อาจจะสงสัยว่ามีใครที่ไปโบสถ์ในวันสะบาโตวันเสาร์แทนที่จะไปวันอาทิตย์ I thought, what is this? อะไร I never heard this before. ไม่เคยได้ยินอย่างนี้มาก่อน They said something about the seventh-day Sabbath. ได้พูดถึงวันสะบาโตที่เป็นวันที่7 For some reason, I thought Sunday was the seventh day. แล้วผมก็มีความเข้าใจอยู่เสมอว่าวันอาทิตย์เนี่ยเป็นวันที่7 But they were showing that Saturday is the seventh-day Sabbath. แต่เขาชี้ให้เห็นว่าวันที่7น่ะคือวันเสาร์ I kept looking at the Bible text. แล้วผมก็เริ่มที่จะดูข้อพระคัมภีร์ I was shocked. แล้วก็รู้สึกตกใจ How could I live my life to that point and never hear this truth? แล้วใช้ชีวิตมาจนถึงเวลานี้ได้ยังไงแล้วไม่รู้จักความจริงเลยเหรอ I read that paper again. แล้วผมก็เลยอ่านเอกสารนั้นอีก I checked those Bible texts again. แล้วก็ตรวจทานข้อพระคัมภีร์นั้นอีก I was convicted. แล้วก็รู้สึกว่ามีความมั่นใจ This is true. ว่านี่แหละมันคือความจริง Remember I told you about my parents? จำได้ไหมที่บอกว่าพูดเกี่ยวกับพ่อแม่ They taught us to obey. พ่อแม่สอนให้เชื่อฟัง I met my heavenly Father. ตอนนี้ผมได้พบกับพระบิดาในสวรรค์แล้ว And so naturally now I have to say, I have to obey my heavenly Father more than my earthly father. แล้วแน่นอนผมถูกสอนมาอย่างนั้นผมก็จะต้องเชื่อฟังพระบิดาในสวรรค์มากกว่าพ่อแม่บนโลกนี้ Every night at the meetings the pastor would ask, the pastor over my area would say, "Do you have any questions?" แล้วก็ทุกคืนเนี่ยอาจารย์ที่เทศนาที่ดูแลฝ่ายที่ผมอยู่เนี่ยก็จะถามว่ามีคำถามอะไรไหม Most nights I said, "No, I don't have any questions." ส่วนใหญ่เนี่ยจะไม่มีคำถามอะไร But now I had questions. แต่เวลานี้มีคำถามแล้ว So I looked for that pastor. ก็เลยหาอาจารย์ท่านนี้ And he asked me again, "Do you have any questions?" อาจารย์ก็ถามว่ามีคำถามอะไรไหม I said, "Yes, pastor, I have questions." อาจารย์ผมมี Is this what am I reading this correctly that the seventh day is Saturday and I need to keep the Sabbath เนี่ย day? ผมอ่านถูกหรือเปล่าที่วันเสาร์เป็นวันที่7เนี่ยถูกไหม He said, "Yes." ใช่อาจารย์บอก I struggled. แล้วผมก็รู้สึกขัดแย้งในใจ I had just started a new job. เพราะผมเพิ่งได้งานใหม่ I had just finished college and I was just starting the job that I really wanted. แล้วผมเพิ่งจบมหาวิทยาลัยแล้วก็ได้เริ่มงานที่ผมชอบมาก I had two jobs now, the one on the weekends
แล้วตอนนี้ผมมีงานงานแล้วงานแรกที่อยู่สุดสัปดาห์ And now my main job working in a commercial photography studio. แล้วก็ตอนนี้เป็นงานหลักเนี่ยก็คือทำงานอยู่ในสตูดิโอเกี่ยวกับการถ่ายภาพ So he helped me to realize you have to make a decision. Are you going to serve God with all your heart? แล้วก็อาจารย์ก็ถามว่าคุณเนี่ยต้องตัดสินใจว่าคุณจะรับใช้พระเจ้าด้วยสุดจิตสุดใจหรือเปล่า I thought about that and I prayed about that. ผมก็คิดแล้วก็อธิษฐาน And I thought I have to follow God. ผมก็ตัดสินใจว่าผมจะต้องเชื่อติดตามพระเจ้า So I went to my weekend job. แล้วผมก็เลยไปที่งานตอนทำงานที่สุดสัปดาห์ And I told the boss, แล้วก็บอกหัวหน้า I'm accepting the 7th-day Sabbath and I cannot work on Friday night sundown to Saturday night sundown. แล้วก็บอกว่าตอนนี้เนี่ยผมได้รับเป็นสมาชิกของคริสตจักรวันเสาร์แล้วผมไม่สามารถทำงานคืนวันศุกร์ได้แล้ววันเสาร์ I didn't want to lose that job. จริงๆแล้วผมก็ไม่อยากจะสูญเสียงานนั้น I really liked that เพราะ job, ผมชอบงานนั้นมาก but I was willing to lose it. แต่ผมยินดีที่จะสูญเสียงานนั้น And the supervisor tried to say, couldn't you work sometimes? Couldn't you do this? And I said no. แล้วหัวหน้างานก็พยายามที่จะหาทางให้ผมว่าแล้วเสาร์เว้นเสาร์งี้ได้ไหมผมก็บอกว่าไม่ And I was praying, Lord, help me. แล้วผมก็อธิษฐานในใจโอ้พระเจ้าช่วยด้วย And that man said, okay, we'll give you Sabbath off. แล้วในที่สุดเนี่ยหัวหน้าก็บอกตกลงแล้วจะให้เธอหยุดวันเสาร์ We can see that you're faithful and we'd like to keep you, not lose you totally. เราเห็นว่าเธอเนี่ยสัตย์ซื่อในการงานเราไม่อยากจะให้สูญเสียเธอเราจะจัดเวลาให้ But then I still had to go to my new job. แต่ว่ายังไงผมก็ต้องไปงานที่งานใหม่ The man that owned the company was Catholic. แล้วก็เจ้าของบริษัทที่ผมทำงานใหม่เนี่ยมันเป็นชาวแคทอลิก I had just gotten hired. ผมเพิ่งได้รับการว่างงานจ้างงาน And I told him I can continue working as long as I don't have to work on Friday night to Saturday night. ผมบอกเขาบอกว่าผมสามารถทำงานให้กับคุณได้ตราบใดที่ไม่ต้องทำงานตั้งแต่คืนวันศุกร์ถึงคืนวันเสาร์ From sundown to sundown I can't work. Is it okay? ตั้งแต่พระอาทิตย์ตกดินจนถึงพระอาทิตย์ตกดินในคืนวันเสาร์ได้ไหมแบบนี้ I was ready to lose that job ผม too. ก็เตรียมพร้อมที่จะสูญเสียงานนั้นด้วยเช่นกัน And I really needed that job. และผมจำเป็นต้องมีงานนั้นจริง I had looked for months to find a job and found that ๆ one. ใช้เวลาหลายเดือนกว่าจะได้งานนี้ But I put it all on the altar and said, okay, God, แต่ผมก็ฝากไว้บนแท่นบูชาบอกพระเจ้า I'm trusting you. ผมฝากความเชื่อไว้กับพระองค์ And that Catholic man said, แล้วก็เจ้าของที่เป็นชาวแคทอลิกนั้นบอกว่า you won't have to work on Sabbath. เธอไม่ต้องทำงานในวันสะบาโต I told him I'll work any other hours, any other days, but not that time, not that 24 hours I cannot work. ผมบอกว่าผมยินดีจะทำวันไหนก็ได้ตราบใดที่ไม่ตรงกับช่วงเวลานี้ And I worked there for many years and I did sometimes 24-hour shifts. I did many things, but I never had to work the 7th-day แล้ว Sabbath. ก็ผมทำงานในบริษัทนั้นหลายปีแล้วบางครั้งเนี่ยทำงานตลอด24 ชั่วโมงด้วยซ้ำตราบใดที่ไม่ได้ตรงกับวันสะบาโต I want to go back to when I was growing up in my parents' แล้วก็ house. อยากจะย้อนกลับไปถึงตอนที่ผมกำลังเติบโตในครอบครัวในบ้าน I want to show how thorough a work that God wants to do in our hearts. อยากจะบอกให้รู้ถึงว่าพระเจ้าเนี่ยได้ทรงเตรียมผมอย่างละเอียดอ่อนอย่างไร When I was young and going to school, I heard some of the boys in school say something and all the kids laughed. แล้วก็ตอนที่เล็กๆอยู่เนี่ยเวลาไปโรงเรียนเนี่ยมีเพื่อนคนเด็กๆเนี่ยคนหนึ่งพูดแล้วก็ทุกคนก็จะหัวเราะเยาะ One of those boys said a word and all the other boys laughed and made fun. แล้วก็เวลาเพื่อนคนหนึ่งพูดแล้วทุกคนก็จะหัวเราะสนุกสนาน I didn't know that word before, but I remembered the word. ผมก็ไม่เคยได้ยินคำนี้มาก่อนแต่ว่าก็พยายามจำไว้ล่ะ I was at my parents' house. แล้วก็ตอนนั้นอยู่ที่บ้านพ่อแม่ And I decided to say that word. แล้วผมก็คิดว่ามันคงจะสนุกก็เลยพูดคำนั้นขึ้นมา I like making people laugh. ชอบใจอยากจะให้คนอื่นนี่หัวเราะ But when I said that word, my parents were not happy. เวลาแต่ว่าพูดคำนี้แล้วพ่อแม่ไม่หัวเราะ They did not laugh.
หัวเราะไม่ออก My mother told me we never say that word in this house. แม่ก็บอกว่าเราไม่เคยพูดคำแบบนี้ในบ้านของเรา And she punished me. แล้วคุณแม่ก็ลงโทษ They never say that again in this house. แล้วก็ไม่เคยพูดคำนั้นอีกในบ้าน I never did. แล้วก็ไม่เคยทำ That word never came out of my mouth again. แล้วคำนั้นก็ไม่เคยออกมาจากปากอีก I learned before I was a Christian. I learned to be careful what I say. แล้วก็ก่อนที่จะมาเป็นคริสเตียนเนี่ยผมได้เรียนรู้ว่าควรจะพูดอะไร But God didn't clean my heart because I didn't know God. This is when I was a kid. I could do that, but I didn't know how to have a clean heart. I didn't know God. ตอนที่ผมยังเล็กๆเนี่ยผมถูกสอนมาให้มีคำพูดที่สะอาดแต่ว่าใจของผมนั้นยังไม่สะอาด I could be with people and I could be thinking terrible words about them but never say them. เพราะผมอาจจะอยู่กับคนอื่นๆที่ใจนั้นมีรู้สึกเหมือนกับด่าว่าที่รุนแรงแต่ว่าคำพูดนั้นไม่เคยออกมาจากปาก In my quiet of my heart I could be shouting at them even though my mouth was saying nothing. ใจผมอาจจะตะโกนด่าอยู่ในใจแต่ว่าไม่เคยมีคำออกมาจากปาก But when I met Jesus that time in the church, the first time I met him, he was showing me all that was evil. แต่ว่าเมื่อผมเข้าได้พบกับพระเยซูแล้วเนี่ยพระองค์ทรงสำแดงให้เห็นว่าสิ่งต่างๆที่อยู่ในใจถึงแม้ไม่ได้ออกมาจากปากนั้นมันเป็นความชั่วร้ายทั้งนั้น It's not just what I say, it's what I think, it's what I feel has to be clean. มันไม่ใช่เป็นสิ่งที่ออกมาจากปากแต่มันสิ่งที่อยู่ในใจเนี่ยที่จะต้องถูกชำระมากเสียกว่า God was taking me deep. He was wanting to cleanse even the thoughts of my heart. เพราะพระเจ้าเนี่ยต้องการที่ชำระให้สะอาดจากข้างใน My standard was so low. เพราะมาตรฐานชีวิตของผมนั้นต่ำเหลือเกิน You know, at those meetings there were many baptisms. แล้วในการประชุมนั้นมีการรับบัพติศมามากมาย One of the men that was coming to that meeting was a doctor, a medical doctor. แล้วในการประชุมเวลานั้นเนี่ยก็มีคนที่มาคนหนึ่งเป็นแพทย์ He was a Sunday church leader. เขาเป็นผู้นำของคริสตจักรวันอาทิตย์ When he heard the Sabbath truth, he thought they must be wrong. แล้วเมื่อเขาได้ยินเกี่ยวกับข่าวของวันสะบาโตหมอวันนี้ก็บอกว่าพวกนี้จะต้องผิด And he started studying to prove that they were wrong. แล้วหมอนี่เริ่มที่จะศึกษาค้นคว้าเพื่อที่จะพิสูจน์ว่าพวกนี้ผิด He had all these books. เขาก็มีหนังสือต่างๆมากมาย And the more he studied, the more he realized it's true. แล้วเขายิ่งศึกษามากเท่าไหร่เขาก็ยิ่งรู้ว่าสิ่งที่คริสตจักรนี้พูดนั้นเป็นจริง And he accepted the truth. และในที่สุดก็ยอมรับความจริง And was baptized แล้วก็ also. รับบัพติศมาด้วย He became the medical director of one of the largest sanitariums, natural health sanitariums in America. แล้วก็ในที่สุดเนี่ยหมอท่านนี้ก็เป็นผู้นำของศูนย์สุขภาพหนึ่งในที่ใหญ่ในอเมริกา I told you about the cards I was filling out. จำได้ไหมที่พูดถึงว่าการ์ดที่ได้เขียนกรอกลงไป One night they handed out cards for baptism. วันหนึ่งเขาได้แจกแบบฟอร์มนี้ให้เขียนถึงว่าจะรับบัพติศมา They had a special music that night. และคืนนั้นมีเพลงพิเศษด้วย The music had gotten so beautiful over time. ก็เพลงนั้นรู้สึกไพเราะมาก And that night there was a family that stood up to sing the special music. และคืนนั้นก็มีครอบครัวหนึ่งได้ลุกขึ้นยืนร้องเพลง It was a husband and wife and I think 2 children. แล้วก็สามีภรรยาแล้วก็มีลูกอีก2 คนร้องเพลงด้วยกัน They announced that the wife had cancer. แล้วก็ได้ประกาศบอกว่าภรรยาของครอบครัวนี้มีมะเร็ง And they didn't know if she would live or not. ก็ไม่รู้ว่าเขาจะมีชีวิตอยู่หรือไม่ But when they sang that special music, it was beautiful. She was praising God even though she was suffering. แต่ว่าเวลาเขาร้องเพลงแล้วเนี่ยมันไพเราะมากถึงแม้ว่าเธอรู้ตัวว่าเธอนั้นมีมะเร็งอยู่ And they sang a song about a man that had leprosy. เขาได้ร้องเพลงเกี่ยวกับชายคนหนึ่งที่เป็นโรคเรื้อน His name was Naaman, and he was told to go into the river and dip 7 times and he would come up clean. เพลงนั้นได้บอกว่านามานเนี่ยได้ถูกบอกให้ไปจุ่มตัวลงแม่น้ำ7 ครั้ง That song and that message touched my heart. เพลงนั้นเนี่ยได้ประทับใจของผม And then the pastor gave a message about baptism. แล้วก็อาจารย์นั้นก็ได้เทศนาเกี่ยวกับการรับบัพติศมา Make a
make a commitment to Jesus and be baptized in the water, การที่จะ underwater. commitment มอบตัวของเราเนี่ยให้กับพระเยซูและรับบัพติศมา I filled out my card. Yes, I want to be baptized. ผมก็กรอกในแบบฟอร์มนั้นบอกว่าต้องการรับบัพติศมา I don't know what it means exactly. ผมก็ไม่รู้ว่าเข้าใจว่ามันหมายความว่าอย่างไรรับบัพติศมา But I made a decision I will be baptized. แต่ผมก็ตัดสินใจจะรับบัพติศมา That night I went to my apartment คืนนั้นผมกลับไปที่ห้องพัก and I set my alarm. แล้วก็ตั้งนาฬิกาปลุก And about 1 a.m. My alarm went off and I got up. พอตอนตีหนึ่งนาฬิกาปลุกก็ปลุกผมก็ตื่นขึ้น And I slipped out and climbed over the fence where the pool was. The pool at the apartment. I climbed over the fence and into the swimming pool. เขามีสระว่ายน้ำแล้วก็เขาปิดประตูอยู่ผมก็ปีนข้ามรั้วแล้วก็ไปนั่งอยู่ When nobody else is around. ไม่มีใครอยู่แถวนั้น And I dipped myself in the pool 7 times. แล้วผมก็ไปจุ่มตัวลงในสระว่ายน้ำนั้น7 ครั้ง And I said, God, I'm giving you my life. บอกพระเจ้าผมมอบชีวิตให้กับพระองค์ That's all I knew. แล้วผมก็รู้เท่านั้น And later the pastor came to visit visit me. อาจารย์ก็มาเยี่ยมผมที่บ้าน And he said, we need to talk about baptism. อาจารย์บอกว่าเราจะต้องคุยกันถึงเรื่องรับบัพติศมา I said, I've already been baptized. ผมบอกว่าผมรับบัพติศมาแล้ว He was surprised. Said, really? แปลกใจก็ว่าจริงเหรอ So I told him what I did. ผมก็บอกอาจารย์บอกว่าผมทำอะไร He said, we need to do something a little different than that. เราต้องทำอะไรที่ไม่เหมือนกับอย่างนั้น I was disappointed. ผมรู้สึกผิดหวัง But then I thought, okay, if I have to be baptized with the pastor, then I'm going to ask him something that really would be special for me. เพราะนั้นผมบอกว่าถ้าจะต้องรับบัพติศมาด้วยศาสนาจารย์เพราะนั้นอยากจะทำอะไรให้พิเศษ I thought he will never agree to my request. แล้วก็อาจารย์คงจะไม่เคยตกลงด้วย I want to be baptized like Jesus was. ผมอยากจะรับบัพติศมาเหมือนกับพระเยซูรับบัพ So ติ I ศมา said, Pastor, if I have to be baptized again, can I be baptized in the river? อาจารย์ถ้าผมจะต้องรับบัพติศมาอีกเนี่ยขอรับบัพติศมาเหมือนกับพระเยซูได้ไหม He didn't hesitate. He said, yes, of course. อาจารย์ก็ไม่ลังเลใจเลยบอกแน่นอน Oh, thank God. ได้ขอบคุณพระเจ้า That river was where I had floated down with rafts and we had had all kinds of alcohol and parties, but I wanted to give my life to God in a fresh way and not use that river for evil. แม่น้ำนั้นเนี่ยเป็นแม่น้ำที่ผมเคยสำเร็จเทเมาอยู่ที่นั่นมาก่อนแล้วก็ต้องการที่จะเปลี่ยนแปลง So as I thought about being baptized officially, I wrestled with God. แล้วก็เมื่อกำลังคิดว่าจะรับบัพติศมาเป็นทางการเนี่ยผมก็ได้ปล้ำสู้กับพระเจ้า I did not trust myself. เพราะว่าผมไม่เชื่อมั่นในตัวเอง I did not trust my heart. ไม่เชื่อมั่นในหัวใจของตัวเอง I knew my heart could deceive me so รู้ easy. ว่าหัวใจของเรานั้นน่ะมันโกหกหลอกเราลวงตัวเอง I said, God, I just can't do this unless I get a sense that if I start to stray, you will come after me and bring me back. เขาบอกว่าพระเจ้าถ้าผมเริ่มที่จะหันเหออกไปจากพระองค์ขอให้พระองค์เนี่ยทรงนำผมกลับมา And so I thought about that a lot and prayed about that. เราก็อธิษฐานแล้วก็คิดแต่เรื่องนี้ And I had peace that God would do that. แล้วผมก็มีสันติสุขว่าพระเจ้าเนี่ยจะทำสิ่งนี้ I went ahead and was baptized by the pastor with the church ใน family. ที่สุดผมก็ไปให้อาจารย์รับบัพติศมา And God has been faithful. และพระเจ้าก็ทรงสัตย์ซื่อ I have gotten deceived and gone off this way and this way in the past, and God has always corrected me and brought me back. แล้วผมก็เคยหลงทางไปแต่พระเจ้าก็มักจะนำผมกลับมาเสมอ I know He loves me because He rebukes me and chastens me and brings me home. เพราะผมรู้ว่าพระเจ้ารักผมพระองค์จะสอนผมว่าผมผิดอย่างไรตีสอนแล้วก็จะนำผมกลับมา So the reason I tell you that story เหตุผลที่ผมเล่าเรื่องนี้ is to encourage us to pray. ก็เพื่อต้องการที่จะสนับสนุนน้ำใจให้เราได้อธิษฐาน If we unite in prayer, God can work in a city. ถ้าเราเนี่ยร่วมใจกันอธิษฐานเพื่อเมือง But we need to pray for this nation. แต่ว่าเราจำเป็นที่จะต้องอธิษฐานเพื่อประเทศนี้ If we will unite in prayer, I believe God will prepare hearts all across this country. ถ้าเราร่วมใจกันอธิษฐานพระเจ้าจะทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ใน
ประเทศนี้ that they'll be prepared to hear the message of Jesus. เพื่อคนในประเทศนี้จะได้มีจิตใจพร้อมที่จะฟังข่าวของพระเยซู To our eyes it may look like they're not interested. แต่ในสายตาของเราอาจจะเห็นว่าคนเหล่านั้นไม่สนใจ They may not seem like they care at all. ดูเหมือนว่าเขาจะไม่มีความสนใจเลย They don't read what we give them. เขาไม่อ่านสิ่งที่เราให้เขา Don't want to come to church. ไม่อยากมาโบสถ์ But if we unite in prayer and ask God to take our heart, He can work a work that's แต่ powerful. ถ้าเราร่วมใจกันอธิษฐานแล้วพระเจ้าจะทำงานในจิตใจของคนเหล่านั้น So as we finish this meeting tonight, ในขณะที่เราจะจบการประชุมในคืนนี้ I want to pray with และ you อยากจะอธิษฐานกับท่าน that God will put a burden on our heart ว่าพระเจ้าจะใส่ภาระใจในใจของเรา to start thinking, how can we pray together for Thailand? ว่าเรานั้นจะอธิษฐานร่วมกันได้อย่างไรเพื่อประเทศไทย How can we pray together for Bangkok? เพื่อเราจะอธิษฐานเพื่อกรุงเทพคนในกรุงเทพได้อย่างไร How can we pray together for Chiang Mai and these other cities? เราจะอธิษฐานเผื่อคนที่อยู่จังหวัดเชียงใหม่ได้อย่างไรและเมืองใหญ่ๆ How can we start a work that's like a sanitarium work where people can come and get healing physically and spiritually? แล้วเราจะเริ่มสร้างศูนย์สุขภาพอย่างแบทเทลนี้ได้อย่างไรที่คนสามารถที่จะเข้ามารักษาและได้พบกับพระเจ้า Do you want to pray like that? เราอยากจะอธิษฐานแบบนี้ไหม Let's kneel as we ให้ pray. เราเอาคุกเข่าร่วมกัน